ที่สุดของรูโดในร่าง9ดาวแม็กซ์พี100พรสวรรค์ตันปล่อยไว1วิซึ่งมีพลังโจมตีสูงถึงเกือบ37ล้านจะใช้งานเป็นอย่างไรกันบ้างสวัสดีครับมาพบผมเมคอนชาแนลอีกเช่นเคยนะครับผมในเกมไลน์เรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับเข้าสู่วันที่ 3 ของโคลาโบกาจิอาคุตะซึ่งหลายคนมองว่าเรนเจอร์ในรอบนี้ไม่ได้มีความเก่งกาจสักเท่าไหร่แต่หลายทีมบนลีกระดับสูงท็อปตำนานเห็นแววอะไรในตัวมันไม่รู้เลือกหนึ่งในคู่เทพอย่างเจ้ารูโดมาทำร่าง9ดาวแม็กใช้งานทดสอบกันแล้วนั่นเองนะครับโดยจุดเด่นของเจ้ารูโดในนั้นหลักๆแบ่งออกเป็น2ข้อด้วยกันเริ่มกันจากข้อที่1ก่อนเลยครับสเตตัสที่ให้มาสูงมากๆเทียบเคียงกับเจ้า Power จากโคลาโบเชนซอแมนที่ผ่านมาได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีครับให้มาถึง3ล้าน7เนาะพอใส่รวมค่าเกียร์เข้าไปแล้วรวมกันสูงเกือบถึง37ล้านครับผมแต่ยังน้อยกว่าเจ้า Power ที่อยู่ที่ประมาณ43ล้านนั่นเองเนาะส่วนทางด้านของพลังชีวิตก็สูงเช่นเดียวกันครับและยังสูงกว่า Power อีกด้วยครับผมนั่นก็คือให้มาอยู่ที่14ล้านกันเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Power อยู่ที่แค่12ล้านและจุดเด่นข้อที่2นั่นก็คือสกิลที่1ของเขาครับ Copy เจ้า Power มาเลยใครที่พลาดเจ้า Power ไป Ranger ตัวนี้สามารถจับมาใช้แทน Power ได้อย่างแน่นอนครับซึ่งเป็นสกิลที่ทำดาเมจสูงถึง40เท่าพร้อมกับใบศัตรูและมีดีบัฟลดต้านศัตรูอีก 40% และทะลุอมตะนั่นเองส่วนเรื่องสกิลบัฟอันนี้เป็นของแถมซะมากกว่าเนาะรวมกระทั่งถึงความสามารถไฮเปอร์ด้วยครับเพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเรนเจอร์สายพลังมันไม่ใช่ตัวทำดาเมจเนาะหลักๆก็แค่หยิบมายืนรับดาเมจหรือว่าป่วนศัตรูเท่านั้นเองเนาะโดนใบไปก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการใช้งานขนาดนั้นนั่นเองอย่างไรก็ตามมีจุดเด่นแล้วก็ต้องมีจุดด้อยเหมือนกันครับผมแบ่งออกเป็น3ข้อหลักๆเริ่มจากปัญหาข้อที่1ก่อนเลยครับนั่นก็คือการที่ไม่ค่อยใช้สกิลนั่นเองนะเวลาที่เราไม่ได้ใส่อัตราการใช้สกิลเพิ่มเติมให้มันเนาะสเตตัสดั้งเดิมก็จะให้มาเพียงแค่ 30% เท่านั้นทั้ง2สกิลเลยนั่นเองนะครับซึ่งมันจะแตกต่างกับร่างไฮเปอร์หรือเปล่าที่ไม่ค่อยออกสกิลครับมาลองดูไปพร้อมกันนะผมปล่อยออกไปเลยครับรูโดในร่าง9ดาวและออกสกิลทันทีดูดีขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยนะครับผมเพราะส่วนใหญ่แล้วก็ยังคงตีปกติแต่ก็มีออกสกิลให้เห็นเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งมันก็ยังสามารถเฉยๆด้วยการที่เราปล่อยออกมาเยอะๆมากยิ่งขึ้นหรือการที่เราใส่อัตราสกิลช่วยให้มันออกสกิลได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับและต่อมาปัญหาข้อที่2และข้อที่3ขออนุญาตควบรวมกันเลยละกันนะครับนั่นคือเรื่องของแอนิเมชันในการออกสกิลค่อนข้างที่จะนานมีสิทธิ์ที่จะโดนขัดได้ง่ายมากและข้อที่3นั่นก็คือเรื่องของความแม่นยำสกิลที่ตีแล้วไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่ซึ่งมันสามารถแก้ปัญหาได้ด้วยการที่เราปั้นร่าง9ดาวแม็กซ์นั่นเองเนาะเพราะอะไรนะครับเนื่องจากเราสามารถปล่อยจำนวนตัวได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเมื่อเทียบกับร่างไฮเปอร์มันจะต้องมีเรนเจอร์บางตัวเนี่ยที่สามารถหลุดรอดพ้นจากสกิลฝ่ายตรงข้ามด้วยการหลบและออกสกิลสวนฝ่ายตรงข้ามได้อย่างสำเร็จลุล่วงนั่นเองนะครับผมและแค่นั้นยังไม่พอครับในร่าง9ดาวนั้นยังมีค่าแม่นยำสกิลสูงมากขึ้นในสเตตัสดั้งเดิมจาก20เป็น30เนาะประกอบกับสกิลบัฟของเขานะครับที่บัฟเพิ่มแม่นยำสกิลเสริมเข้าไปอีก1ชั้นนะและยังไม่พอนะครับผมเรามี last attack ครับช่วยให้ถึงแม้ตัวมันจะตายไปเนี่ยมันก็ยังสามารถออกสกิลช่วยทีมได้อย่างต่อเนื่องไหลลื่นได้ดีมากยิ่งขึ้นยิ่งไปกว่านั้นตัวเกมได้คิดไว้เรียบร้อยแล้วครับด้วยระบบพรสวรรค์นั่นเองนะที่จะช่วยให้เจ้ารูโดที่แอนิเมชันมันออกสกิลนานๆเนี่ยนะยืนอยู่รอดได้มากยิ่งขึ้นกับพรสวรรค์หลักข้อที่1ครับผมระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงมากที่จะทำให้การโจมตีด้วยสกิลของฝ่ายตรงข้ามที่ยืนไกลเกินกว่า 70% ของระยะโจมตีของเจ้ารูโดที่ยืน280จุด 70% ก็คือเท่าไหร่196นั่นเองเนาะเท่ากับว่าเรนเจอร์สายไวและไหวพริบทุกตัวนะครับยืนไกลกว่า
ว่า196แน่นอนจะมีโอกาสที่จะโจมตีรูโดไม่โดนนั่นเองนะครับโดยพรสวรรค์นี้จะส่งผลแค่ตัวมันเองเท่านั้นเรนเจอร์ตัวอื่นไม่ได้รับแต่อย่างใดนะครับส่งผลให้เจ้ารูโดนี้นั้นเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้เล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแต่ว่าอันนี้ร่างไฮเปอร์ก็สามารถปลดพรสวรรค์ได้เพียงแต่ว่ามันก็ยังปล่อยตัวไม่เร็วอยู่ดีนั่นเองเนาะอาจจะไม่ได้ดูดีเท่ากับรูโดในร่าง9ดาวแม็กนั่นเองส่วนพรสวรรค์ขั้นที่2 3และ4ก็เป็นตามปกติของสายว่องไวนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มหลบสกิลอีก 20% และขั้นที่3ขั้นที่4ก็สำหรับสุลต่านโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นพลังชีวิตบวก3เท่านะครับหรือพลังโจมตีกายบวกอีก4เท่านั่นเองไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับคนที่ไม่สามารถไปแตะต้องถึงได้นั่นเองนะครับผมหลักๆผมแนะนำว่าถ้าถึงขั้น2ได้ก็ถึงไม่ไหวก็ขั้น1เพียงพอแล้วครับผมโดยเกียร์ที่ผมใส่ให้ครับชิ้นที่1ครับดาบราชาจระเข้พลังโจมตีกายลดคูลดาวน์สกิลโจมตีโดยแน่นอนและออปชั่น4เลือกลดคูลดาวน์ถัดมาครับผมโล่มังกรครามปีใหม่ครับหลบสกิลต้านสกิลลดแรกออปชั่น4เลือกพลังชีวิตและปิดท้ายด้วยหมวกข้องตัวลีโอนาร์ดครับหลบสกิลต้านสกิลลดแรกออปชั่น4เลือกลดแร่นั่นเองเนาะซึ่งต้องบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าเซตเกียร์นี้นะครับที่ไม่มีอัปเกรดธาตุผมอยากจะหยิบจับมาแสดงทุกคนดูว่าเฮ้ยดาเมจเจ้ารูโดเนี่ยมันแรงขนาดไหนแม้จะไม่ได้ใส่อัปเกรดธาตุก็ตามลองมาดูกันที่ด่านเจ้าบอลนกเจ้าประจำของเรากันดีกว่าครับผมปล่อยเจ้ารูโดออกไปเลยหลังจากนั้นเข้าตำแหน่งออกสกิลฟาดลงไปทีเดียวแตกครับผมเป็นไงแรงไหมล่ะแต่ว่าการทดสอบหลังจากนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนเกียร์ช่องสุดท้ายกลายเป็นเชือกสตาร์ทเครื่องละกันเนาะซึ่งเพิ่มอัตราการใช้สกิลให้มันเล่นได้ดูดีมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับการมีอัปเกรดธาตุ 250% นั่นเองและเรามาดูกันสิว่าความแม่นยำของมันในร่าง9ดาวแม็กนี่จะแตกต่างกับร่างไฮเปอร์แม็กหรือเปล่าก็ผมปล่อยเจ้ารูโดออกไปเลยนั่นเองนะครับโอ้โหรอบนี้ไม่บัมนะป้อมพอดีแต่ฟาดลงไปแล้ว1เปรี้ยงครับผมเมื่อกี้ยืนกัน6ตัวได้ไหมใช่ไหมแต่ว่าโดนไปแค่2ตัวเท่านั้นครับผมยังคง same as before นะเหมือนเดิมเป๊ะๆความแม่นยำก็คือดูดีขึ้นเล็กน้อยเท่านั้นเองครับผมหลักๆก็คือไม่ค่อยโดนเหมือนเดิมเลยนะฟาดไป3ทีแล้วโอ้โหรอบนี้ไม่โดนด้วยสักตัวเลยแต่ยังดีที่มันมีการตีไกลติดตัวมาด้วยเองครับเรียกได้ว่าเป็นข้อดีอีก1ข้อเลยนั่นเองเนาะเกือบจะลืมไปเลยนะครับเอามาลองทดสอบกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรให้อนุวิทย์ไปยืนค้ำหน้ากันนิดนึงนะครับผมและเจ้ารูโดปล่อยออกมาเลยครับผมออกสกิลโป้แต่หากมันได้ยืนในตำแหน่ง280จุดตามปกตินะครับมันก็จะตีศัตรูด้วยระยะสกิลตามปกติของมันคือ340จุดนี้นั่นเองนะครับผมไม่ได้มีการตีไกลหรือข้ามกลุ่มข้างหลังไปแต่อย่างใดนั่นเองนะครับเอามาลองปล่อยดูอีกสัก1รอบก็ได้เห็นไหมมันก็จะตีไกลแค่ประมาณนี้เท่านั้นนั่นเองเนาะแต่ถ้าหากเจ้ารูโดนี้นั้นเนี่ยไม่มีตัวยืนค้ำหน้าตัวชนเหลืออยู่แล้วนะครับและศัตรูเดินกินระยะยืนมันเข้ามาต่ำกว่า280จุดนะครับมันก็จะเกิดอัลกอริทึมในการตีไกลเกิดขึ้นแบบนี้นั่นเองครับผมปล่อยออกไปเลยฟาดลงไปเห็นไหมตัวหลังสุดที่เกือบสุดจอนี้ขึ้นว่าพลาดนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าสกิลกว้างไกลมากขึ้นและตัวข้างหน้าสุดยังขึ้นว่าพลาดตามปกติอยู่นั่นเองเนาะผมจึงไม่ได้เรียกว่ามันข้ามกลุ่มหลังแต่เรียกว่ามันตีได้ไกลเกินระยะสกิล340จุดนั่นเองและต่อมาเรามาเทสความแรงของไดเมจกันบ้างดีกว่าบอลนกนี่เหมือนจะเอาไม่อยู่ต้องมาที่444กับบอสห้องแลบของเราครับผมปล่อยรูโดไปเลยฟาดลงไปด้วยอัปเกรดท่าทีเดียวบินนะครับผมสำหรับร่าง9ดาวแม็กพรสวรรค์ตันครับผมไม่แตกต่างกับเจ้าพาวเวอร์เลยครับทีเดียวแตกเหมือนกันไม่ต้องหวังเพิ่งลดต้านจากสกิลของมันเลยแม้แต่ครั้งเดียวและถัดมาขออนุญาตจับมา1ต่อ1เรื่องมาจากเรนเจอร์สายว่องไวเหมือนกันและเป็นธาตุน้ำด้วยอย่างเจ้าเรมนั่นเองเนาะมีสกิลโจมตีโดยนอนเพิ่มดาเมจ N% นะครับแต่ไม่ได้ใส่อัปเกรดท่าแต่อย่างใดเนาะแต่มีหลบ100ต้าน100ไหนดูสิว่าจะเป็นอย่างไรผมไม่เอาตัวชนมารับจะลงจรวดด้วยนะครับผมเอาตัวมันเพียวๆนี่แหละคิดว่าจะไหวหรือเปล่าครับผมมาลองดูกันไหนดูซิยังไงเจ้าเรมมูฟเอาหลบได้ดีด้วยนะครับเพราะว่ามันยืนไกลเกิน196จุดแน่นอนนะครับสกิลก็จะโดนน้อยๆลงนั่นเองนะจากความสามารถไม่ใช่พรสวรรค์นั่นเองนะครับและเจ้ารูโดฟาดคืนทีเดียวบินเหมือนกันว่ะถัดมาครับผมเจอกับธาตุไฟเจ้าพาวเวอร์บ้างเรียกได้ว่าเป็นศึกแห่งยุคเลยก็ว่าได้ที่เป็นตัวก๊อปปี้กันมานั่นเองเนาะพาวเวอร์เราใส่ดาบราชาจระเข้เหมือนกันเพิ่มดาเมจ N% สกิลโจมตีโดยนอนและที่สำคัญคือมีอัปเกรด
ดธาตุและแถมให้นิดนึง power เราใส่เจาะทักษะไปด้วยนะครับดูกันว่าเป็นอย่างไรซึ่งที่ต่อให้เพราะว่าเจ้ารูโดมีบัฟประจำเดือนช่วยเนาะปล่อยตัวไวกว่าแต่ว่าเจ้า power เนี่ยแพ้ทางธาตุเราด้วยเองนะก็เลยชดเชยด้วยเจาะทักษะไปสักเล็กน้อยแล้วกันไหนดูซิโอ้โหโดนสตันจากอะไรวะเนี่ยอ๋อจรวดนะครับเมื่อสักครู่นี้แล้วยังไงดีฟาดสวยคือไปทีเดียวตายหมดเลยแต่เจ้า power ฟาดมาเราหลบค่อนข้างดีครับผมแต่ว่าเหมือนจะทีเดียวไหมหรือ2ทีไม่แน่ใจเพราะว่ามีทางคีมาเสริมด้วยเองเหมือนจะไม่ทีเดียวตายครับเพราะว่าติดรถต้านบนหัว1ครั้งก่อนถึงจะมีการตาย last attack เกิดขึ้นนั่นเองครับเอาเรื่องจัดรอบนี้เราต่อให้พอแล้วเราปล่อยรัวๆกันบ้างดีกว่าเอามาตามไปบ้างมายังไงรูโดต้องชนะ 100% ครับผมเพราะว่าถ้าเราได้เปรียบเต็มประตูครับผม power ต้องตี2ทีเราตีทีเดียวนะแบบนี้น่าจะชิวๆแล้วนะครับผมชนะได้อย่างไม่ยากเย็นต่อมาเราขอจับไปเจอกับเรนเจอร์สายพลังกันบ้างเพื่อทดสอบความแรงของดาเมจกันหน่อยเนาะเริ่มจากเจ้าอะควาก่อนเลยครับตัวชนในทางหยุด5วิเนาะใส่หลบ100ต้าน100มีโดนแน่นอนปล่อยเจ้ารูโดไปเลยนะผมไหนดูสิว่ารอบนี้จะแก้มือได้หรือเปล่านะถ้าเสมอทางกำลังจะฟาดโดนขัดอีกแล้วไม่เป็นไรเรามีตัวที่2ครับผมตัวที่3ก็ยังตีเรื่อยๆและ2ทีแตกครับผมเอาเรื่องจัดโอ้โหของเท่ว่ะถ้าเสมอทางกันนะเนี่ยแค่ติดรถต้านก็คือแรงจริงๆนะครับผมโอ้โหถึงกับบินกันเลยทีเดียวนะบินกันรัวๆอควาสร้างกลุ่มไม่น่ารอดอย่างแน่นอนนี่ขนาดเรายังไม่ได้ใส่เจาะทักษะเข้าไปเลยเนี่ยคู่ถัดมาขออนุญาตจับมาเจอกับคุณกินธาตุไฟหน่อยเนาะเรานี่ได้เปรียบชนะทางธาตุแบบเต็มประตูขนาดเมื่อกี้นี้เจ้าอควายังไม่รอดแล้วคุณกินจะเหลืออะไรเอามาลองดูแล้วกันเนาะใส่หลบ100ต้าน100มีโดนแน่นอนมาครับผมกดออโต้ไปเลยแล้วปล่อยเจ้ารูโดกันแบบรัวๆไปนะและคุณกินวิ่งมาอย่างรวดเร็วผมจังหวะนี้แล้วฟาดคืนลงไปไม่ตายในดอกเดียวว่าติดรถต้านก่อนนะครับผมขนาดเราชนะทางท่าเนี่ยลืมไปตัวมันไม่มีลบบัฟนี่ว่านะครับผมใช้แล้วไม่แปลกใจเลยที่คุณกินเขาบัฟหน้าป้อมมีบัฟเกาะเลือดวิ่งมาแล้วจะไม่ตายในดอกเดียวนะผมต้องตี2ดอกขึ้นไปนะครับโอเคเข้าใจกันได้พายุออกไปหน่อยเนาะกลัวมันจะไม่ค่อยได้ออกสกิลสักเท่าไหร่นะครับเพราะโดนยัดหน้าบ้านอยู่นะโอเคได้ระยะพื้นที่คืนมาบ้างเล็กน้อยนะครับไหนดูสิว่าถ้าคุณกินไม่ได้บัฟติดหัวเนี่ยจะตายในดอกเดียวหรือเปล่ามีโอกาสให้เราได้เห็นไหมนะคิดว่าน่าจะดอกเดียวแตกนะครับผมยังไงซิคุณกินทุกตัวที่ออกมานี่คือติดบัฟบนหัวหมดเลยว่ะยังไงวิ่งมาประชิดหน้าบ้านหน่อยซิเพื่อให้คุณกินไม่ทันได้บัฟออกจากหน้าป้อมแล้วบินทันทีเป็นไปได้หรือเปล่าฟาดสกิลกันรัวๆหน่อยยังไงไม่ได้บัฟครับ2ตัวนี้และดูไม่ออกจริงๆว่ะเพราะว่าตัวของรูโดมันตีปกติทางคริด้วยนะครับแล้วก็สกิลของมันเนี่ยบางทีมันตีพร้อมกันหลายตัวก็ไม่รู้ว่ากี่ตัวตีพร้อมกันนะจากนั้นมาต่อกันที่บราวช้างกันบ้างนะครับผมใส่หลบ100ต้าน100แล้วก็มีสกิลโจมตีโดนแน่นอนไหนดูซิว่าจะสภาพเดียวกับคุณกินหรือเปล่าหรือว่าเจ้าอะควาก็ตามแต่เพราะว่าเราท่าเสมอทางกันโน้ความถึกก็ใกล้เคียงกันนั่นเองครับผมแล้วยังไงฟาดลงไปติดรถต้านรอบนึงและรอบที่2คือบินทันทีเหมือนกับคุณกินนั่นเองเนาะกระสงกับที่ไม่มีลบบัฟนั่นแหละครับตามปกติถัดมาเราขอเปลี่ยนมาเจอกับสายไหวพริบกันบ้างเนาะดูว่ามันจะหลบเก่งขึ้นแค่ไหนและยืนอยู่รอดหรือเปล่าครับผม1ครับเจอกับเมกูมินก่อนเลยครับผมนะเรนเจอร์ไหวพริบธาตุไฟที่ใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุใส่เจาะทักษะปล่อยออกไปเลยครับผมเจ้ารูโดไหนดูซิว่าเจอกับเมกูมินในร่างนี้แล้วจะต่างกับร่างไฮเปอร์หรือเปล่าเพราะว่าร่างไฮเปอร์นี่โดนยิงระเหยไปเลยนะครับแต่อันนี้หลบเก่งขึ้นและยังไงเนี่ยกี่ทีวะเนี่ยเริ่มไม่แน่ใจทีเดียวแตกเหมือนกันเพราะว่าไม่ติดสตันบนหัวนะครับเอาเรื่องจัดเลยแต่ว่าเรามีโอกาสได้เล่นมากขึ้นได้ส่วนเขามากขึ้นจากการปล่อยตัวเร็วหรือว่า2ทีวะเนี่ยมีติดสตันอยู่นะครับผมบางตัวเริ่มไม่แน่ใจเว้ยว่าทีเดียวหรือ2ทีเพราะว่าตัวมันเองก็มีบัฟบนหัวแล้วเนาะไม่ติดสตันก็มีให้เห็นนะครับเริ่มสงสัยและนะอาจจะทีหรือ2ทีโดยประมาณละกันผู้ถัดมาผมเจอกับเจ้าชีอองกันบ้างครับใส่สกิลโจมตีโดยแน่นอนอัปเกรดธาตุแล้วก็เจาะทักษะนั่นเองไหนดูสิว่าผลลัพธ์จะเหมือนกับที่ตีกับเมกูมินเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านั่นเองเนาะแต่เจ้าชีอองนี่ไม่มีลบบัฟเหมือนเมกูมินนั่นเองนะครับฟาดทีเดียว
แตกหมดเลยนะครับผมโอเคกดอมตะไปก่อนเนาะยังไงดีครับผมชิอองจะตีมันกี่ทีตายใส่จอทักษะให้ด้วยโอ้ทีเดียวไม่ตายครับผมติดสตันเนาะเมื่อกี้เมกูมินนี่เหมือนจะทีหรือ2ทีแต่ว่าที่เห็นมีสตันแค่ครั้งเดียวที่ต้องตี2ทีถึงจะตายน่าจะเป็นเพราะว่ารอบนั้นดาเมจไม่เข้าครับติดแค่สตันอย่างเดียวนั่นเองเนาะฉะนั้นเมกูมินน่าจะตีทีเดียวส่วนเจ้าชิอองน่าจะตี2ทีนั่นเองและถ้าเปลี่ยนเป็นธาตุไม้ที่เราแพ้ทางกันบ้างล่ะมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนอย่างเจ้ารูเดียสปล่อยไปเลยครับผมไหนดูซิทีเดียวจอดไหมก็คงจะใช่แหละแต่ว่าเราจะสวนคืนรูเดียสได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวมันก็ค่อนข้างที่จะถึกอยู่เหมือนกันนะสำหรับเจ้ารูเดียสนะครับผมและตัวมันนี่แพ้ทางด้วยนะครับน่าจะตีเบาลงนั่นเองนะโอ้โหยิงดอกเดียวแตกรัวๆเลยว่ะจะได้ฟาดคือไหมเนี่ยโอ้โหถ้าเจอตัวแพ้ทางท่านนี่โอกาสได้เล่นน้อยมากครับแล้วก็ต้องตี2ทีนะผมรูเดียสถึงจะตายต้องพึ่งลดต้านสกิลด้วยนั่นเองครับเหมือนกับร่างไฮเปอร์แม็กแล้วถ้าปรับเปลี่ยนมาเป็นเจ้ามาซิลแทนบ้างล่ะที่ดาเมจเบาลงจากเจ้ารูเดียสนะผมใส่โดนแน่นอนใส่อัปเกรดธาตุเหมือนกันปล่อยไปเลยครับผมยังไงสิรอบนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ต่างจากเจ้ารูเดียสหรือเปล่าฟาดลงไปแบบนี้ถ้าทางมาซิลจะไม่ได้เล่นเอานะครับเพราะว่าสกิลช้าเหมือนกันนะยังไงยิงโอเคอุ๊ยทีเดียวตายเลยทีเดียวตายเลยนะผมแต่ที่ติดบนหัวนี่เพราะว่ามันเป็น last attack เนอะมันก็เลยมีสัญลักษณ์อยู่แต่ทีเดียวตายเหมือนกันนั่นเองครับต่อมาเจอกับท่านน้ำเป็นเจ้าคางูระกันบ้างครับผมมีอัปเกรดท่านมีโดนแน่นอนปล่อยไปเลยครับผมเพราะว่าคางูระนี่ขึ้นชื่อว่าเปราะบางอยู่แล้วเจ้ารูโดน่าจะชนะได้ไม่ยากเย็นมากนักเพียงแต่ว่าจะได้ออกสกิลสวนก่อนหรือเปล่าและดูนะครับหลบค่อนข้างเก่งเลยเนาะแล้วก็เหมือนหมาชนทีเดียวยังตายเหมือนเดิมนะครับผมถ้าหลบไม่ได้นั่นเองแล้วก็ฟาดคือทีเดียวตายเหมือนกันนะครับผมเอาเรื่องจัดแต่เมื่อกี้ที่ติดล่มบนหัวเพราะว่ามันเป็นลาแซกแท็กเนาะอย่างที่บอกกันไปนะครับถ้าติดลาแซกแท็กนี่พวกดีบัฟบนหัวมันจะยังติดอยู่เนาะมันคล้ายๆกับตอนที่มันยังมีชีวิตนั่นแหละต่อมาขอจับมาเจอกับบาวร็อกกันบ้างครับผมมีอัปเกรดท่ามีโดนแน่นอนมีเพื่อนดาเมจN% ไหนดูสิว่าผลลัพธ์จะต่างกับร่างไฮเปอร์หรือเปล่าร่างไฮเปอร์นี่ไม่ได้เล่นนะผมแทบจะไม่ได้สวนบาวร็อกเลยแต่นี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับยังไงสิลง1เปรี้ยงไม่ตายด้วยเอาว่ะถึกขึ้นต้อง2ทีขึ้นไปนะครับผมแล้วก็หลบค่อนข้างที่จะดีขึ้นชัดเจนจากเรื่องของพรสวรรค์ที่เราปลดล็อกมาให้ขั้นที่1นะมันยืนไกลกว่า195จุด196จุดก็จะทำให้เจ้ารูโดหลบได้เก่งมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ไม่ได้มีสัญลักษณ์อะไรเพิ่มเติมเป็นพิเศษนะครับสำหรับการที่พอสอนขั้นที่1มันติดเองแต่จะเห็นได้ว่ามันหลบเก่งมากยิ่งขึ้นและปิดท้ายกันด้วยเจอกับบอสมืดกันนะผมเซตเกียร์เมตานะครับมี N% damage เนาะมีอัปเกรดธาตุมีโดนแน่นอนจากที่ก่อนหน้านี้โดนยำอยู่ฝ่ายเดียวรอบนี้มันเปลี่ยนไปแล้วผมคนละร่างนะครับจากไฮเปอร์แม็กเป็น9ดาวแม็กผลลัพธ์จะต่างออกไปหรือเปล่าทีเดียวไม่ตายว่ะเอาเรื่องจัด9ดาวแม็กถึกขึ้นอย่างชัดเจนผมจาก1ทีเป็น2ทีแต่ว่าจะได้สวนคืนหรือเปล่าจังหวะนี้นะพอบอสมือมันออกมาเยอะแล้วนะครับโอกาสที่จะได้สวนค่อนข้างที่จะยากนอกจาก last attack นั่นเองlast ให้ผมดูหน่อยสิโอ้โหทีเดียวบินหมดเลยฉะนั้นแล้วลองจับมาเล่น PVP เป็นทีมกันบ้างดีกว่ากับตาที่1บนลีกระดับท็อปตำนานนั่นเองเนาะแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอันนี้ผมเล่นในคอมแล้วก็ไม่ใช่ดีผมด้วยอาจจะเล่นไม่ถนัดสักเท่าไหร่ถ้าแพ้ก็อาจจะเป็นที่ฝีมือผมเองได้นั่นเองนะครับมาแต่จะทำให้ดีที่สุดละกันเนาะตาแรกก็ตึงก่อนเลยครับเจอเจ้าโสมอีกแล้วนะครับผมแล้วก็มีมาซิลที่เราแพ้ทางกันเอาลองดูครับผมว่าเราจะไปรอดไหมนะครับผมทีมที่เราใช้หน้าตาประมาณนี้เลยนั่นเองนะจัดกันไปครับผมเจ้ารูโดแบกพี่หน่อยได้หรือเปล่านะเลสโกครับผมปล่อยไปเลยปล่อยไปนะเปลี่ยนทีมโอเคช่วยออโต้กันนิดนึงเลสโกแต่ไม่คุณสอนนะครับเดี๋ยวเร็วเกินไปเล่นไม่ทันใจนะโอเคเฮ้ยเรายังไม่ต้องใช้ไอเทมเลยเนี่ยเหมือนจะดูดีนะครับยังไงซิเรามาเป็นกองทัพเลยว่ะฝั่งตรงข้ามหายเกลี้ยงครับผมโนไอเทมเลยเหรอเฮ้ยเกินไปหรือเปล่านะโอ้โหเจ้ารูโดมันช่วยขนาดนั้นเลยเหรอหรือไม่ใช่ว่ะเพราะว่ารูโดนี่บอกตรงๆนะโดนสตันง่ายนะผมนี่เป็นอีก1ข้อเสียเลยก็ว่าได้นะครับดูสินิ่งกันเป็นแถวเลยหลายตัวข้างหลังยังยืนรอดนะครับผมแต่อันนี้ไม่ได้สู้นะครับแช่ไปช่วยหน่อยละกันนกกลัวโนไอเทมนะครับแล้วเขากดอมตะเรากดสวนเลยครับผมอย่าไปงกครับเดี๋ยวจะแพ้เอาถ้างกไอเทมจนเกินไป
นะและยังไงดีโอ้โหเราเคลียร์กองกำลังหน้าบ้านไม่ได้ว่าเหมือนจะโดนสตันยับอยู่เหมือนกันครับสำหรับฝั่งเราไม่ได้เล่นครับผมแล้วลูโดฟาดลงไปครับหายไปครึ่งทีมได้อยู่ครับผมแต่ว่าโอ้เรารวมกลุ่มไม่ได้เลยว่ากองหลังเราแหกหมดเลยนะครับโดนโสมขัดสกิลรัวๆนะครับไม่ได้ออกเลยแล้วพันหน่วยติดรัวๆครับจังหวะนี้โอ้ตอนแรกเริ่มเราน่าจะยัดบ้านไปให้จบๆเนาะเห็นได้เปรียบไงสบายใจตอนแรกนะครับก็เลยน่าจะโดนสวนคืนตอนสุดท้ายผมเพราะว่าปล่อยตัวไม่ออกแล้วนั่นเองเนาะแร่หายหมดเลยอะยังไงดีเนี่ยโอ้โหกองหลังเราหายเกลี้ยงหมดทีมไปแล้วครับผมทุกคนแล้วก็พันหน่วยไปทั้งทีมแล้วด้วยนะครับไม่น่าจะสู้ได้แล้วมาแก้มืออีกสักหนึ่งตากันหน่อยรอบนี้เราเจอเจ้าเอนจิน9ดาวแม็กพรตันแล้วก็แชมเปญมืดด้วยนั่นเองครับมาดูกันดีกว่ารอบนี้ผมจะยัดบ้านให้จบเลยแล้วกันเนาะดูซิว่ามันจะชนะได้หรือเปล่าถ้าเราเล่นตามปกติไม่ได้ต่อให้ฝั่งบอทนั่นเองนะครับผมมาโอเคปล่อยไปเลยแล้วกันแล้วกดแช่ไปก่อนฝั่งตรงข้ามใช้พายุมาก่อนโอเคอมตะด้วยไหมไม่กดนะครับผมเขากดว่ะเราสวนได้เลยสิครับจังหวะนี้วิ่งไปลูกวิ่งไปโอเคยัดบ้านให้มันจบไปเลยละกันจังหวะนี้อมตะไปแบบดีเลย์นิดนึงนะครับผมและเราออกน้ำแข็งมาน่าจะได้สัตว์การฝั่งศัตรูแล้วยังไงหายหมดไหมเหมือนจะหายหมดและเอนจินมันลาสแท็กสวนมาหายหมดทีเหมือนกันว่ะเฮ้ยเอนจินลาสแท็กก็ไม่เร็วเหมือนกันนะเนี่ยยังไงทีมลงมาเหมือนจะไม่ค่อยโดนเหมือนเดิมนะครับแม้จะร่าง9ดาวแม็กก็ตามแต่นะเอายังไงดีโอ้โหเหมือนเราจะพ่ายแพ้เหมือนเดิมว่ะตานี้โอ้โหยัดบ้านไม่จบครับผมเจอแชมเปญมืดยิง999จุดด้วยจุกครับผมจังหวะนี้ไม่ได้เล่นครับและพ่ายแพ้ไปอีกหนึ่งตาบทสรุปการใช้งานเจ้ารูโดในเวอร์ชั่นที่สุดของตัวมันนะครับบอกตามตรงนะครับว่าใช้งานได้ดีเกินคาดมากๆผมถ้าเป็นในรูปแบบนี้ต่อไปเนี่ยผมอาจจะให้มันอยู่ในระดับถึง S บวกเลยก็ว่าได้เนาะแต่ตั้งขณะนี้ผมยังติดอยู่เล็กๆน้อยๆนะครับให้ S ลบไปก่อนละกันนะผมเพราะว่าตัวมันเนี่ยต้องใช้เวลาทดสอบมากยิ่งขึ้นเนาะรวมกระทั่งถึงการที่ผมเห็นว่ามันโดนสถานะง่ายนะครับแม้มันจะมีพรสวรรค์ช่วยแล้วก็ตามแต่ว่ามันก็ยืนได้นานเนาะไม่ค่อยโดนดาเมจตายเร็วสักเท่าไหร่นะครับอาจจะต้องวางพึ่งจาก last attack กันเป็นหลักนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วบังคับเลยว่าใครขึ้น9ดาวมาต้องใช้ความสามารถ last attack เท่านั้นนั่นเองส่วนเรื่องจุดอ่อนในตัวมันนะครับหลายๆข้อที่ผมกล่าวไปตอนต้นคลิปเนี่ยก็ถูกแก้ด้วยการที่เราใส่อัตราใช้สกิลให้มันโน้รวมทั้งถึงการปั้น9ดาวแม็กเนี่ยก็ช่วยให้ลบล้างจุดอ่อนต่างๆออกไปได้นั่นเองนะครับถึงแม้จะไม่หมดจดแต่ว่าก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนฉะนั้นแล้วหากถามว่าจำเป็นต้องเปิดตามล่าหามันไหมผมบอกได้เลยว่ามีไว้ก็ดีเนาะผมให้มันอยู่ในระดับที่เรียกว่า need to have เลยนั่นเองซึ่งหากใครมี power อยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเปิดตามล่าหารูโดขนาดนั้นนั่นเองเนาะมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่มี power หรือปิด damage ธาตุไฟในปัจจุบันได้ไม่ลงนั่นเองนะครับและหากถามว่าต้องปั้นร่าง9ดาว max หรือเปล่าผมบอกตามตรงนะครับว่าถ้าทำได้ก็ทำเถอะครับผมเพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการเก่งก็คือต้องเป็นร่าง9ดาว max ปล่อยตัวไวๆเนาะและควรจะต้องปลดพรสวรรค์อย่างน้อย1ขั้นด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ต้องเป็น last attack ด้วยครับเรียกได้ว่าเงื่อนไขค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยเนาะส่วนเรื่องของอัตราการใช้สกิลเนี่ยถ้าหากใส่ได้นะครับก็ใส่ลงไปแต่ถ้าหากใส่ไม่ได้ต้องไปใส่พวกเจาะทักษะแทนเนี่ยก็โอเคนะครับมันยังออกสกิลได้ด้วยตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะกว่าร่างไฮเปอร์แม็กนั่นเองและก่อนจะลาไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจช่องแม็กคนน้อยกันด้วยนั่นเองเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปกันนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย